สวัสดีครับคลิปนี้นำเสนอวิธีการใช้งานไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ของ Givi Basique นะครับซึ่งบางคนอาจจะเรียกว่า Givi Basai นะครับตัวนี้ผมสั่งซื้อตัวนี้มาตอนแรกก็กะจะมาลองเสียบกับคอมพิวเตอร์เสียบกับมือถือเลยมันใช้ไม่ได้นะครับก็มาพบว่าจริงๆแล้วเขาต้องใช้ตัวแปลงนะครับซึ่งตัวแปลงเนี่ยจะเป็นตัวแยกเสียงที่เป็นเสียงไมโครโฟนออกจากหูฟังนะครับเนื่องจากว่าเวลาเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหรือโน้ตบุ๊กเนี่ยมันจะเป็นเสียงที่มีทั้งหูฟังและไมโครโฟนนะครับบางทีตัวหูฟังเนี่ยมันไม่ดีเทคทำให้ไมโครโฟนก็ใช้ไม่ได้ด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่แยกหูฟังออกจากไมโครโฟนนะครับผมซื้อมา2ยี่ห้อนะตัวนี้จะเป็นหูฟังช่องนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไมโครโฟนนะครับพอเราเสียบตรงนี้เข้าไปไมโครโฟนก็แยกต่างหากเสียงไมโครโฟนก็เข้าปกติเราก็สามารถที่จะตั้งค่ารับไมโครโฟนจากบาไซตัวนี้ได้นะครับตัวนี้จะเป็น OEM นะผมลองทดสอบแล้วก็ใช้งานดีพอสมควรตอนแรกมันดีเทคไม่ได้นะครับก็เลยใช้ไม่ได้จะใช้กับอุปกรณ์ที่เป็นช่องรับไมค์โดยตรงเท่านั้นตอนนี้ผมก็มีตัวแยกละสามารถที่จะแยกไมโครโฟนออกจากหูฟังตอนนี้ผมก็สามารถใช้ไมโครโฟนตัวนี้อัดกับคอมพิวเตอร์ได้นะครับผมก็สามารถที่จะอัดแคปเจอร์สกรีนโดยใช้ไมโครโฟนของ Basique ตัวนี้ได้แล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็น OEM นะราคาวางขายออนไลน์อยู่ที่159ถึง200 บาทนะครับถือว่าเป็นไมโครโฟนราคาถูกที่ค่อนข้างใช้งานโอเคเลยนะครับเอามายืนยันให้ถึงวิธีการใช้งานสเปคก็ตามนี้เป็นทางเลือกก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองอัดเสียงให้ฟังนะครับวิธีใช้งานก็เสียบแบบนี้เลยนะครับเอาแจ็ค 3.5 มาเสียบกับช่องไมโครโฟนนะครับช่องที่เป็นหูฟังไม่ต้องเสียบนะเราก็สามารถอัดเสียงได้แล้วนะครับเอา USB มาเสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับพอมาดูในคอมพิวเตอร์นะครับคุณก็จะเจอ USB PNP Sound Device เป็นซาวด์การ์ดตัวใหม่ที่โผล่ขึ้นมาในคอมพิวเตอร์นะครับในโปรแกรมที่คุณต้องการอัดเสียงก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับให้คุณเลือกไมโครโฟน USB PNP Sound Card ตัวนี้นะครับก็จะขึ้นมาเสียงดังๆตอนนี้ผมยกมาจ่อที่ใกล้ๆปากนะครับเสียงก็จะดังมากๆเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงที่อัดเสียงผ่านไมโครโฟนของ Givi Basique นะครับผมสั่งซื้อมาจากทางออนไลน์นะครับก็ราคาไม่แพงนะตัวนี้เขาวางขายที่ราคาถูกสุดอยู่ที่204 บาทก็เป็นหนึ่งในราคาถูกนะครับจริงๆมีบางร้านขายแค่ประมาณ180ด้วยนะเป็นไมโครโฟนที่สามารถวางตั้งได้อย่างที่เห็นตัวนี้นะครับสเปคถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวเป็นสินค้าที่ออกแบบมาตอบโจทย์คนที่ชอบใช้งานไมโครโฟนผ่านคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็อยากได้ไมโครโฟนที่สามารถรับเสียงได้ดีๆเป็นเสียงของไมโครโฟนคอนเดนเซอร์แล้วมีที่กั้นลดการกระแทกด้วยก็ตัวนี้เลยนะครับไมโครโฟนตัวนี้เขาบอกว่าสามารถที่จะใช้งานได้หลากหลายนะครับสามารถเอาไว้อัดเสียงในห้องสตูดิโอห้องร้องเพลงหรือประชุมออนไลน์ก็ได้กรณีที่คุณต้องการเสียบกับคอมพิวเตอร์เป็นอาจารย์ไลฟ์สดอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าใช้ราคาไม่แพงนะครับคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ก็ถือว่าโอเคนะครับคุณภาพเสียงดีเสียงใสกันเสียงรบกวนได้บ้างวัสดุดูแข็งแรงนะครับตามนี้เลยสามารถเข้ามาอ่านคอมเมนต์ได้นะครับอย่างเสียงที่ได้ยินเนี่ยเป็นเสียงที่ผมพูดผ่านตัวกรองเสียงแล้วก็ไมโครโฟนตัวนี้นะครับส่วนตัวผมมองว่าเป็นไมโครโฟนทางเลือกที่ราคาถูกมากๆเมื่อเทียบกับราคาของไมโครโฟนยี่ห้อดังๆที่ราคาหลายพันเลยนะครับตัวนี้ราคาไม่ถึง500นี่ถือว่าคุณภาพเท่านี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ